ก็ถึงเวลาสักทีนะครับที่นิสสันเนี่ยเขาจะเข้ามาร่วมในตลาด PPV สำหรับเซกเมนต์นี้เนี่ยถูก Toyota Fortuner บุกเบิกมาเป็นเวลาก็14 กว่าปีแล้วนะครับส่วนเวลาเตรียมตัวขนาดนั้นสำหรับนิสสันเนี่ยจะทำให้เขาส่งการบ้านพวกเราได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับสำหรับราคานิสสันเทราปีนี้นะครับก็เริ่มที่ 1.316 ล้านบาทกับตัว 2.3V เพิ่มขึ้นมาอีก 33,000 บาทคุณจะได้เป็น 2.3VL นะครับที่จัดเต็มเรื่องออปชั่นแล้วสำหรับสายลุยเนี่ยนิสสันก็ไม่ลืมที่จะให้ระบบขับสีมาด้วยอยู่ที่ 1.4 ล้านบาทต้นๆนะครับก็สำหรับราคานี้เนี่ยจะอยู่ถึงแค่สิ้นปี 61 เท่านั้นถ้าเกิดว่าทุกเกรดเนี่ยปีหน้าก็ขึ้นเกรดละ 50,000 บาทนะครับส่วนเรื่องสีมีสีขาวสีดำสีเงินสีเทาและสีน้ำตาลและในสีขาวเนี่ยครับก็ต้องเพิ่มเงินจำนวน 15,000 บาทนะครับสำหรับเรื่องลุคนะครับผมก็ว่ามันดูบึกบึนเหมาะสมกับเป็น PPV ดีนะครับถึงว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นเตะตาอะไรแต่ว่าสำหรับเรื่องลุคภายนอกเนี่ยมันก็แล้วแต่อารมณ์คนดูนะครับว่ามองแล้วรู้สึกกันยังไงส่วนวันนี้เนี่ยจะอธิบายไฮไลท์กันได้เนี่ยอาจจะจัดรีวิวต่างออกไปนิดนึงคือเราจะออกไปขับก่อนผมจะได้อธิบายถูกว่าไฮไลท์และจุดเด่นของคันนี้คืออะไรสำหรับการขับขี่ของคันนี้นะครับผมเปิดก่อนเลยว่าผมคิดว่ามันทำมาได้ดีมากๆคือเรื่องช่วงล่างเนี่ยมันอยู่ในจุดที่กำลังรู้สึกบาลานซ์เนี่ยกำลังดีไม่เหมือน Toyota ที่จะออกแข็งไปหน่อยแล้วก็ Everest ที่จะรู้สึกเหมือนยุบยาบนิดนึงอันนี้เนี่ยความสบายและความมั่นใจเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆแต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าสุดท้ายแล้วรถ PPV ก็เป็นพื้นฐานมาจากกระบะใช้ความเร็วออกไปประมาณ90-100หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเริ่มเด้งๆอาการความเป็นกระบะก็เริ่มจะออกแล้วครับคือผมคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการที่นั่งแถว7เนี่ยใช้เป็นรถ SUV ธรรมดาก็พอแล้วครับแต่สำหรับคันนี้ก็ถือว่าทำได้สบายแล้วก็ไอเรื่องความเด้งความกระด้างเนี่ยก็ถือว่ามาช้ามากๆเมื่อเทียบกับคันอื่นนะครับเรื่องเครื่องเนี่ยถ้าเทียบในระยะราคาเนี้ยให้มาแรงที่สุดในเซกเมนต์นะครับคือ Fortuner ในราคาเดียวกันเนี่ย150 ม้าถ้าเกิดจะเทียบหน่อยก็เป็น Pajero นะครับ181 แรงม้าแล้วก็เรื่องเกียร์ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันทำงานในโหมดออโต้ทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเปลี่ยนสมูทดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นแมนนวลปุ๊บเนี่ยพอเปลี่ยนเองเนี่ยผมต้องกดเปลี่ยนไปปุ๊บนับ1 2 3ถึงจะเปลี่ยนให้เพราะฉะนั้นปล่อยให้ตัวออโต้มันทำงานเองดีกว่านะครับก็คือเรื่องเครื่องนะครับคือขออธิบายนิดนึงคือเครื่องเนี่ยมันมาเป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอาการหน่วงนิดนึงเวลาเราเหยียบขอพลังจากมันนะฮะอาจจะต้องมีจังหวะหนึ่งกว่าพลังจะมาให้ทีนี้ถ้าเป็นเครื่องธรรมดาเนี่ยมันก็จะค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตรงนั้นเนี่ยจะสมูทกว่าแต่เท่าที่ลองใช้ดูก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็แค่เล็กน้อยทีนี้เรื่องเบรกผมขอชมเลยว่าทำมาได้ดีน้ำหนักเนี่ยกำลังดีแล้วก็เบรกจับอยู่มั่นใจแน่นอนสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่10 กิโลลิตรก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือว่าแปลกไปจากเซกเมนต์นี้นะครับเซกเมนต์นี้ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับ10 กิโลลิตรก็สำหรับตัวช่วยการขับขี่แล้วก็เรื่องวิสัยทัศน์นะครับคันนี้ก็มีBuy Sport Assist ให้แล้วก็มีตัว Lane Keep Assist ด้วยถ้าเราจะหลุดออกจากเลนมันก็จะมีเสียงปิ๊บๆเตือนให้โอเคช่วยเหลือได้ดีมากครับแต่ไฮไลท์ที่สำคัญของวันนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องวิสัยทัศน์ก็เป็นกระจกมองหลังดิจิตอลตัวนี้นะครับคือปัญหาสมัยเก่าครับต้องถูกแก้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะดีมากๆถ้าเกิดว่าเรามีผู้โดยสารข้างหลังเยอะเขาจะบังในส่วนของกระจกหลังหมดเลยหรือแม้ว่าเราจะขนของเยอะนะฮะมันจะบังหมดเลยแต่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถช่วยเราได้คือเราบายพาสไปเห็นหลังถนนหมดเลยโดยการใช้กล้องตรงนี้ก็สามารถปรับมุมมองได้ซ้ายขวาขึ้นลงตามที่เราถนัดเลยและถ้ายังไม่ชอบเนี่ยเราก็แค่กดดีดปิดตรงนี้กลับไปใช้แบบธรรมดาก็ได้นะครับทีนี้เรื่องความชัดเจนของตัวกล้องเนี่ยก็มันก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็ไม่ได้ชัดถึงขนาดเห็นทะเบียนรถข้างหลังแต่ก็ยังมองออกอยู่ว่ารถข้างหลังรุ่นอะไรแบรนด์ใหญ่เล็กแบรนด์รถข้างหลังรุ่นอะไรแบรนด์อะไรเล็กใหญ่แค่ไหนตรงนี้ก็ดีมากๆครับถ้าเกิดว่าต่อไปพัฒนาให้ได้ใช้กว่านี้ก็คือช่วยเหลือเราได้ 100% แต่ก็ฟังดูแล้วอาจจะดูดีไปหมดนะครับทั้งสเปคของการขับขี่หรืออุปกรณ์ช่วยเหลือในเรื่องวิสัยทัศน์หรือการขับขี่ของเราเนี่ยครับแต่ว่า
เดี๋ยวเราไปจอดรถมานั่งดูกันดีๆดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเราได้แลกอะไรออกไปบ้างก็อินทีเรียตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนที่เราแลกออกไปกับ Nissan Terra นะครับเพราะว่าจากดีไซน์กับวัสดุเนี่ยเพื่อนบ้านทำได้ดูหรูดูน่าใช้งานกว่าแต่คืออันนี้เนี่ยคุณภาพการประกอบเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าประกอบมาได้แน่นมั่นใจมากๆตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนเรื่องเบาะปรับเนี่ยก็เบาะปรับเป็นระบบไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับกระจกออโต้เลื่อนลงเนี่ยก็เฉพาะฝั่งคนขับเหมือนกันหูข้างเลื่อนเป็นแบบไฟฟ้าแล้วแต่ว่าตรงนี้ครับก็เรื่องพวงมาลัยเนี่ยก็ได้แค่ขึ้นลงเท่านั้นนะครับดึงเข้าดึงออกไม่ได้ก็สำหรับระบบ Infotainment ตรงนี้ครับผมก็ยังว่ามันดูเจนที่แล้วนิดนึงนะครับคือของเพื่อนบ้านเนี่ยทำออกมาได้ลื่นความคมชัดเนี่ยก็น่าใช้กว่าแต่ว่าสำหรับอันนี้ฮะก็คือต่อบลูทูธเครื่องประจำแล้วก็ตั้งแผนที่ที่บ้านไว้ให้แค่นั้นพอเพราะว่าถ้าจะไปที่ยากๆเนี่ยผมยังแนะนำว่ากดจากในมือถือเอาเนี่ยน่าจะง่ายกว่าสำหรับพื้นที่ใช้สอยภายในนะครับก็คือที่วางแก้วเนี่ยเยอะมากๆก็มีตรงนี้2ช่องนะครับแล้วก็มีฝั่งคนนั่งด้วยอีกช่องหนึ่งแล้วก็มีฝั่งคนขับด้วยรวมกันเป็น4จุดนะครับที่จะใส่แก้วได้ส่วนเรื่องที่ตรงกลางตรงนี้ครับคอนโซลกลางช่องเก็บของตรงกลางตรงนี้ครับก็ค่อนข้างตื้นนะครับแล้วก็ไม่ลึกเท่าไหร่ก็เท่าที่เห็นก็เนี่ยครับใส่เลถุงใหญ่ปิดไม่ลงนะครับข้างประตูเนี่ยเหลือเฟือใส่ขวดลิตรได้มีให้ใส่ของเล็กๆน้อยๆข้างล่างนี้ด้วยแล้วตรงนี้ครับถ้าก็วางเป็นที่วางมือถือด้วยก็ได้แล้วก็ข้างบนตรงสุดนี้เลยก็มีที่วางของเล็กๆน้อยๆให้นิดหน่อยสำหรับช่องไฟเราก็มี12โวลต์ตรงนี้แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกคือเหลือเฟือใครอยากวางพาก็วางได้นะครับไม่มีปัญหาตรงนี้ก็มี12โวลต์อีกช่องหนึ่งมาตรงนี้เรามี USB 1 จุดแล้วก็มี HDMI 1 พอร์ตนะครับข้างในนี้ก็มี12โวลต์ให้อีกจุดหนึ่งแล้วก็เหมือนจะมีที่คัดก็พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมจอได้ผ่านฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบครูซคอนโทรลนะครับเป็นครูซคอนโทรลธรรมดาส่วนแอร์ตรงนี้นะครับก็เป็นแอร์2โซนแยกตรงนี้เราก็จะมีปุ่มเปิดปิดแอร์ข้างหลังแล้วก็ปุ่มที่ไว้เป็นระบบช่วยถลายลงเนินนะครับแล้วก็ตัวล็อกล้อหลังด้วยตรงนี้ในตัวขับ4เราก็จะมีระบบปรับที่เป็นขับ2ก็ได้ขับ4หรือขับ4กิโลก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับปุ่มที่พับเบาะหลังตรงนี้นะครับถือว่าผมชอบมากคือมันสะดวกดีไม่ต้องแบบกลับไปพับเป็นแบบแมนนวลแล้วสมมติว่าเราเป็นคนขับใช่ไหมครับแล้วมีคนกำลังขนของขึ้นให้เราอยู่เนี่ยเขาบอกเราว่าเฮ้ยของเต็มแล้วก็บอกเดี๋ยวจัดการได้กด2ปุ่มนี้ชับเดียวเสร็จไม่ต้องลงไปช่วยเขานะครับตรงนี้ถือว่าสะดวกมากๆดีมากๆโอเคข้างหน้าครบแล้วครับเดี๋ยวเราไปเช็คเบาะหลังกันต่อเลยก็สำหรับพื้นที่แถว2นะครับคือนิสสันเนี่ยเขาวางตำแหน่งที่นั่งเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำมาเป็นธีเอเตอร์ซีทนะครับที่ข้างหน้าเนี่ยจะไล่ขึ้นมาแบบเป็นขั้นบันไดเรื่องความสูงทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็พื้นที่ขัวเนี่ยผม178ก็ประมาณแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะก็ประมาณ4นิ้วคือในของเพื่อนบ้านเนี่ยของ Fortuner หรือว่าของ Everest เนี่ยอาจจะเหลือเยอะกว่านิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมากคือที่เขาทำออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้คนที่นั่งข้างหลังนั่งสูงมุมมองเขาจะได้ออกสูงออกโปร่งเขาจะได้แก้ปัญหาอาการเมารถได้นะครับสำหรับที่นั่งตรงกลางนี้เดี๋ยวผมขยับเข้ามาตรงกลางก็เพาข้างล่างก็เรียบดีไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเนี่ย178เบาะหลังตั้งตรงแล้วก็มันก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับแล้วตรงนี้เรามาเจอปุ่มปรับแอร์ด้วยซึ่งผมคิดว่าเขาวางลึกไปหน่อยน่าจะวางขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าถ้าผมนั่งโตตรงแล้วเนี่ยถ้ารถมันเด้งเนี่ยก็ชนตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเจ็บอยู่เพราะนั้นถ้าเกิดมีแขกตัวสูงๆเนี่ยถ้าเขา178หรือ180อัพเนี่ยต้องเหลือที่เอ็นหลังให้เขาหน่อยจะได้หลบตรงเพดานตรงนี้นะครับก็ที่ใส่ของด้านหลังแล้วก็มีกระเป๋าหน้านะครับ2ที่ตรงนี้ข้างประตูเนี่ยขวดลิตรเข้าได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็มีที่พักแขนซึ่งผมคิดว่าเขาควรจะทำเป็นที่ใส่แบบว่าเป็นเขี้ยวล็อกที่กดออกมาตรงนี้มากกว่าเพราะว่าเห็นไหมครับถ้าผมใส่ตัวขวดน้ำแล้วเนี่ยจะพักแขนเนี่ยก็ไม่ได้หมดสิทธิ์แล้วนะครับตรงนี้แล้วพอเรามาดูตรงหลังคอนโซลตรงกลางเนี่ยรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะให้เป็นช่องไฟมาด้วยก็อาจจะมี USB หรือ12โวลต์ตรงนี้นิสสันไม่มีนะครับผู้โดยสารข้างหลังอาจจะชาร์จอุปกรณ์ของเขาไม่ได้ส่วนพื้นที่เก็บของนะครับเขาก็ทำมาได้ใช้ง่ายสะดวกมากๆก็คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้นะครับคือ
เจ้าของรถเขาติดมาเพิ่มนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับในตัวสแตนดาร์ดก็เขาติดมาประมาณก็ราคา 20,000 กว่าบาทคือที่ผมบอกว่ามันใช้งานง่ายเนี่ยเพราะว่านิสสันเนี่ยเบาะแถว3เนี่ยเขาทำให้เราดึงสลักจังหวะเดียวนะครับบางที่ต้องดึงหลายครั้งพับเก็บหลายที่แต่อันนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากก็พับลงไปแล้วเขามีพื้นปลอมให้ด้วยตรงนี้เนี่ยมันจะได้เสมอกันหมดการโหลดของเนี่ยจะทำได้ง่ายส่วนถ้าคิดว่าเก็บของไม่พอนะครับเบาะแถว2อย่างที่ผมบอกสามารถกดจากปุ่มข้างหน้าได้นะครับโดยที่ให้คนขับเปิดปุ๊บแล้วมันก็จะพับเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้คือตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้งานสะดวกมากสะดวกที่สุดในเซกเมนต์เลยครับส่วนนี้เรามีฮุกให้เกี่ยวเน็ตให้อะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะกันของไม่ให้มันไหลออกมาแล้วก็ข้างในเนี้ยครับก็มาเป็นที่เก็บของใช้งานพวกแม่แรงต่างๆนานานะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นเสริมเฉยๆไม่มีอะไรข้างล่างเนี่ยก็ มาเป็นยางอะไหล่เต็มรูปแบบเรียบร้อยเหมือนกันครับส่วนการจัดเก็บนะครับก็สะดวกเหมือนกันมีเชือกอันเดียวดึงขึ้นมาได้จบเลยสำหรับแถว3แล้วก็แถว2เนี่ยแถว2เนี่ยครับเข้ามาดูเลยแถว2เนี่ยมันก็ ตรงนี้ก็อาจจะหนักนิดนึงนะครับผมเป็นผู้ชายก็ต้องออกเต็มแรงเหมือนกันแต่คุณผู้หญิงก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะจบได้ก็สรุปแล้วคันนี้ผมก็คิดว่าการจัดที่วางของเนี่ยเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดในเซกเมนต์แล้วครับก็สำหรับ PPV ตัวแรกของนิสสันนะครับผมก็ว่ามันทำออกมาได้ดีนะครับเรื่องการขับขี่เรื่องอุปกรณ์ใช้งานและวิสัยทัศน์เนี่ยดีมากๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูหรูหราเวอร์วังอะไรเหมือนคนอื่นเขานะครับแต่กับราคาที่ตั้งมาเนี่ยถูกกว่าชาวบ้านแล้วก็โปรแกรมเนี่ยที่ค่อนข้างผ่อนสบายเนี่ยคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับพูดถึงโปรดีๆที่นิสสันนิวตันเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นน่าสนใจมาตลอดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งโปรโมชั่นของคันนี้ไว้ให้ได้ด้านล่างนะครับส่วนที่นิสสันนิวตันเนี่ยเขาก็ยังทำเป็นฟิล์มซันบ็อกคุณภาพดีราคาถูกสำหรับคนที่กำลังหาฟิล์มอยู่ก็ลองติดต่อสอบถามเขาดูส่วนเรื่องศูนย์บริการของนิวตันเนี่ยบอกเลยว่าใหญ่ที่สุดในฝั่งทนและเขาก็เคยทำเซอร์วิสพวกรถยุโรปมาด้วยทำให้มาตรฐานตรงนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้ดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้แนะนำให้กด subscribe ด้านล่างและอยากดูรีวิวอื่นๆเนี่ยลองดูที่ด้านขวาดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ